คูกิเตอร์สวนน้ำนะคะดันไปเลยครับค่ะสแกนเข้านะคะต้องมีนี้นะคะเข้าสวนน้ำริสแบนพักที่นี่เล่นน้ำฟรีนะคะถ้าไม่พักก็น่าจะประมาณ200อ่ะคนละพักก็ประมาณ 3,000 รวมอาหารเช้าเย็นนะคะบุฟเฟ่ต์นี่คือสวนน้ำนะคะก็กว้างใหญ่อยู่นะคะสวยอยู่ไปสิหนูตามพ่อไปโอ้อยู่นี่พ่อน่าจะลงเล่นนะเพราะเตรียมชุดว่ายน้ำมาแล้วต้องใส่ชุดว่ายน้ำเท่านั้นนะคะกีฬาไม่ได้เห็นเขาบอกมี4 โซนกว้างเคยมาครั้งแรกค่ะไปเปลี่ยนชุดนะคะโอเคตอนนี้เราหาที่เปลี่ยนชุดกันก่อนอยู่ตรงไหนเนี่ยโอเคสงสัยเล่นทั้งวันรอเช็คอินนะคะเขาทำห้องเสร็จประมาณบ่าย2 บ่าย 3เนาะแต่ว่ามาเล่นน้ำรอค่ะใหญ่ไหมจอดรถไว้ข้างนอกมีรถกอล์ฟรับมานะคะน่าจะโอเคค่ะแค่นี้เราเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน